freedom, health, and hope. คุณพร้อมที่จะไปประเทศต่อไปหรือยังครับสำหรับประเทศต่อไปนะคะเราต้องบอกว่าสร้างพลังให้กับพวกเรามากมายเลยทีเดียวค่ะเขาเป็นประเทศที่บอกว่าเขาได้ไฟจากประเทศไทยและจากหลายประเทศนะคะจนวันนี้ค่ะแล้วเขาก็ได้สร้างปรากฏการณ์หลายๆอย่างให้เกิดขึ้นนะครับจนวันนี้นะคะเขากลับมาที่นี่ค่ะเพื่อจุดไฟให้กับพวกเราทุกคนในห้องนี้ใครอยากจุดไฟบ้างใครมีไฟบ้างอดีตเดิมเธอเป็นใครครับสำหรับอดีตเดิมของเกสของเรานะคะเธอเป็นผู้หญิงที่มีอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยอิจฉานะคะเธอมีหน้าที่เทสไวน์ค่ะเทสไวน์ประเทศนั้นประเทศนี้ไวน์ที่ไหนว่าดีเธอมีหน้าที่เทสไวน์ค่ะจิบไวน์แล้วก็ชิมไวน์นั่นเองนะครับใช่ค่ะจิบไปจิบมาครับไวน์ของ Unicity นี่ชัดเจนที่สุดนะครับถูกต้องนะคะเธอถึงได้มาอยู่ในโปรเจกต์ของเราและตัวเธอเองนะคะก็มีสามีที่ดีค่ะเดินทางนะคะไปอยู่มาแล้วนะคะ5 ประเทศครับเพราะว่าสามีเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ครับชีวิตดูดีมากเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะอะไรใน Unicity นะคะที่เติมเต็มให้กับชีวิตของเธออยากพบกับเกสหรือยังคะขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ววันนี้นี่ขนมาทั้งฟิลิปปินส์เลยนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ success story หรือว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของเธอก่อนเลยค่ะไปชมพร้อมกันครับ 5, 6, 7, 8 This is the first day of my life. So I was born right in that doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach. Yours was the first face that I saw. Think I was blind before I met you. I don't know where I am, I don't know where I have been, but I know where I want to go. So I thought I'd let you know that these things take forever, and I especially am slow. But I realized that I need you, and I wondered if I could come home. This is the first day of my life. So I was born right in that doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach. This is the first day of my life. This is the first day of my life. Glad I didn't die before Glad I didn't die before I met you. ณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้บริหารระดับ Presidential Diamond Mrs. Maria Cristina Gatchalian from Philippines โอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้มานะคะดร.นันทเดช ฮิรัญยกิติค่ะ Presidential Diamond Mrs. Maria Cristina Gatchalian
Thank you very much, Team Philippines. I love you. ขอบคุณทีมฟิลิปปินส์นะคะรักคุณค่ะ Magandang hapon po sa inyong lahat. สวัสดีทุกท่านนะคะ Ako po si Chie Gatchalian. ดิฉันชื่อชีกัจชาเลียนค่ะ Mula sa Pilipinas. I am from the Philippines. ดิฉันมาจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ I cannot begin to tell you how honored I am to be speaking in front of 20,000 people today. ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะที่จะอธิบายว่าเป็นเกียรติแค่ไหน ที่ได้มายืนต่อหน้าผู้คน 20,000 กว่าคนในฮอลล์แห่งนี้ In April of this year, I was seated where my family is seated right now. เมื่อเมษาที่ผ่านมานี้ ดิฉันนั่งในห้องนี้ในตำแหน่งที่วันนี้ครอบครัวดิฉันนั่งอยู่ค่ะ Listening to diamonds talk about how their lives were changed by this wonderful project. ได้นั่งฟังไดมอนด์หลาย ๆ ท่านขึ้นมาพูดว่าชีวิตของเขาทั้งหลายเปลี่ยนไปอย่างไร Little did I know that 7 months later, I will be doing the exact same thing on this stage. วันนั้นไม่รู้หรอกค่ะว่าอีก 7 เดือนหลังจากนั้นจะได้มีโอกาสขึ้นมาบนเวทีแชร์ชีวิตของการเป็นไดมอนด์ให้ทุกท่านทั้งหลายได้ทราบค่ะ I have been a full-time housewife for the past 16 years. 16 ปีที่ผ่านมาดิฉันเป็นแม่เต็มตัวค่ะ I have been a mom to my 2 wonderful children เป็นคุณแม่สำหรับลูก 2 ที่วันนี้นั่งตรงนี้ด้วย and a wife to my very hard-working husband, Toby. เป็นภรรยาของสามีที่ทำงานหนักได้คุณโทบี้ค่ะ As a corporate executive and an expatriate, Toby has been able to provide for our family very well. ในฐานะของผู้บริหารที่ต้องเดินทางสม่ำตลอดเวลาในต่างประเทศโทบี้ได้ทำหน้าที่ของการเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์แบบ We have lived in the most beautiful homes you can ever imagine. เราอยู่บ้านที่สวยงามมากที่ไม่รู้จะให้คุณจินตนาการให้เห็นได้อย่างไร This was our home in District 2 in Ho Chi Minh City in Vietnam. นี่เป็นบ้านของเราที่ District 2 เขตที่ 2 ในโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม We have been able to travel to exotic destinations. เรามีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในที่ที่สวยงามแปลกตามากมาย And we have been able to send our children to the best international schools in the region. เรามีโอกาสสามารถส่งลูกเราเรียนในโรงเรียนอินเตอร์ในที่ที่แพงๆในทุกๆเขตที่เราไป All at company expense. ทั้งหมดนี้บริษัทจ่ายให้หมดเลย And because I had to be home with my kids every time Toby would have to be reassigned to a different country to take on a new job. เพราะว่าดิฉันมีโอกาสอยู่ลูกตลอดเวลาในขณะที่โทบี้สามีดิฉันเนี่ยจะถูกส่งไปทำงานในต่างประเทศอยู่เรื่อย I had to stay home full time. ดิฉันจำเป็นต้องอยู่บ้านตลอดเวลาเพื่อดูแลลูก And while it was not always easy, และขณะที่มันต้องบอกเลยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะคะ imagine having to pack up your entire house every 2 to 3 years. ลองเป็นคุณนะคะทุก2 ปีคุณต้องหอบเสื้อผ้าใส่กล่องแล้วย้ายอยู่ตลอดทุก2 ปี I really did not have any reason to complain. คืออยากจะบ่นแต่ไม่รู้หาเหตุผลจะมาบ่นเรื่องอะไร Because I was home with my children full time, เพราะอยู่บ้านกับลูกได้อยู่บ้านกับลูกตลอดเวลา I could bring them to school. มีโอกาสได้พาลูกไปส่งเรียนด้วยตัวเอง I could do homework with them. นั่งกับลูกทำการบ้านกับลูก I had time for my kids. เวลาทั้งหมดของดิฉันเนี่ยให้กับลูกได้หมดเลย And I also had time for myself. ไม่ใช่ให้กับลูกเท่านั้นนะคะดิฉันยังมีเวลาให้กับตัวเองด้วย I had time to exercise. มีเวลาออกกำลังกายค่ะ
I even had time to train for a full marathon มีแม้กระทั่งเวลาที่จะฝึกตัวเองจ When น I เข้า turned- ร่วมแข่งมาราธอนได้ when I turned 40. เมื่อตอนอายุ 40 ปี So really, if you think about it, I had no reason to be unhappy. เห็นด้วยไหมคะดิฉันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะบอกว่าไม่มีความสุข On the outside, my life looked really, really good. เวลาคนภายนอกมองมาที่ดิฉันชีวิตดิฉันมันสุดยอดมากเลยค่ะ And as a sideline, I had a very cool ex. ไม่ใช่แค่นี้นะคะดิฉันยังมี X เท่ๆหรือการลงมือทำที่เท่ๆอีกต่างหาก I was a wine and spirits teacher. เป็นครูสอนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มและก็ไวน์ I had a chance to study under one of the most prestigious wine curriculums in the world. ดิฉันไม่ได้มีโอกาสในเรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้ในสถาบันที่ขึ้นชื่อระดับโลก And my clients would fly me to different Asian cities so I can teach them. ลูกค้าที่สนใจก็จะออกตั๋วให้ค่ะ เชิญฉันให้ไปบรรยายในที่ต่าง And so, you can just imagine, when the Happy Life Project was offered to me, I said, I don't need that. ๆทั้งหมดที่พูดมานี่เห็นภาพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ Happy Life Project เนี่ยถูกนำมาบอกให้ดิฉันก็บอกว่าไม่ต้องการหรอก It was networking. มันเป็นเน็ตเวิร์กธุรกิจเครือข่าย I had a very cool ex. ไอ้ที่ดิฉันทำอยู่เนี่ยมันก็เท่อยู่แล้ว I didn't think that it was for me at all. มันอาจจะใช่คนอื่นนะคะแต่มันคงไม่ใช่สำหรับดิฉันหรอก It was offering time, health, and wealth freedom, and I felt I already had them all. มาบอกดิฉันเหรอคะว่าได้เงินอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางเวลาและสุขภาพที่ยอดเยี่ยม3อย่างดิฉันมีหมดแล้วค่ะ I was free. ดิฉันมีอิสระค่ะ What I didn't realize was that freedom of mine was coming at the expense of the freedom of someone I loved dearly. ดิฉันสิ่งที่ฉันไม่รู้ก็คืออิสระทุกอย่างอิสรภาพอย่างที่ฉันมีเนี่ยมันถูกแลกมาด้วยอิสระและอิสรภาพของคนอื่นคนหนึ่ง My husband Toby, สามีดิฉันเองค่ะโทบี้ he has had to work very hard for the past 16 years. โทบี้ทำงานหนักมาตลอดเวลา16 ปีหลัง And even harder the past 4 years. โดยเฉพาะช่วง4 ปีสุดท้ายเป็นช่วงที่หนักที่สุด And let me tell you why. อนุญาตที่ฉันอธิบายนะครับว่าทำไม 4 years ago, 4 ปีที่แล้วค่ะ our son Luis was diagnosed with autism. ลูกชายของดิฉันลูอิสถูกรับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติก That means that for the rest of his life, he will have problems speaking, learning, and making friends. แปลว่าจากนี้ไปชั่วชีวิตเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของการพูดการเรียนแล้วก็การเข้าใช้ชีวิตในสังคมกับผู้อื่น Now, any mothers in the audience out there, สุภาพสตรีทั้งหลายในห้องนี้นะคะที่เป็นมารดาที่เป็นแม่คน imagine if you were me, being told by the doctor that your son will have this disability for the rest of his life. คุณเป็นฉันหมอบอกอย่างนี้ลูกจะต้องเป็นอย่างนี้ชั่วชีวิต I was overcome by fear and worry. ฉันตกอยู่ในความกลัวค่ะแล้วก็กลัวแล้วก็กลัว And the worst part was my husband was not around. ตอนที่ฉันได้ทราบข่าวนี้สิ่งที่แย่สุดคือตอนที่ได้รับฟังข่าวเนี่ยสามีดิฉันไม่ได้อยู่ข้างๆดิฉันด้วย At that time, he was assigned to Vietnam, เขาถูกส่งตัวไปอยู่ที่เวียดนาม and we had to live apart for 1 year. เราอยู่ห่างกันตลอดเวลา1 ปีเต็ม At that time, I thought, if anything happened to my husband, working as hard as he does, if his health suffers, will I be able to take care of the needs of my son by myself? ณตอนนั้นดิฉันเริ่มกังวลถ้าหากว่างานที่หนักของสามีดิฉัน
มีผลต่อสุขภาพของเขาจนถึงขั้นที่เขาไม่สามารถทำงานได้ดิฉันจะสามารถลุกขึ้นมายืนให้ลูกของดิฉันหรือ And the truth is, my husband's health has been suffering for many years. ที่จริงก็คือ สุขภาพของสามีดิฉันไม่ค่อยดีมาตลอดในช่วงระยะเวลาหลัง 2 years ago, I got the scariest phone call I've ever gotten in my life. 2 ปีที่แล้วค่ะมีโทรศัพท์อันหนึ่งดังเข้ามามันนำความตื่นตระหนกให้กับชีวิตของดิฉัน I was in the Philippines and Toby was in Vietnam when his HR director called me and said, "Chie, don't panic." ณขณะนั้นดิฉันอยู่ที่ฟิลิปปินส์แต่โทบี้อยู่ที่เวียดนามฝ่ายบุคคลโทรมาหาดิฉันว่าชี่อย่าตกใจนะ What do you think my reaction was? พูดอย่างนี้คิดว่าดิฉันจะรู้สึกยังไงคะ Of course, I panicked, right? บอกไม่ตกใจนั่นแหละยิ่งตกใจ I was told that in the middle of a very stressful meeting, they thought Toby was going to have a heart attack. เขาบอกดิฉันว่าในขณะที่มีการประชุมระหว่างการประชุมที่ค่อนข้างตึงเครียดทุกคนในห้องประชุมเข้าใจว่าโทบี้เกิดหัวใจวาย I remember buying my plane ticket on my mobile phone on the way to the airport. จำได้ว่าดิฉันซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะขณะที่กำลังขับนั่งรถไปที่สนามบิน ผ่านทางโทรศัพท์ And I didn't really know if I would get to Toby on time. ดิฉันไม่รู้ว่าจะไปทันดูใจสามีดิฉันไหม I said to myself, this has got to end now. วินาทีนั่นแหละค่ะที่ฉันบอกตัวเองว่าชีวิตแบบนี้มันต้องหยุดแล้ว You will never know that something was wrong because whenever we would talk on Skype or FaceTime, my husband would always have this smile on his face. คุณเป็นดิฉันคุณก็ไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่าต่อเวลาที่ดิฉันคุยกับสามีดิฉันผ่านทาง FaceTime ผ่านทาง Skype ผ่านทางอินเทอร์เน็ตสีหน้าเขาก็ยิ้มแย้มเสมอเลย But if you think about it, if the only time you had to spend with your family was via FaceTime or Skype, of course you would put on a brave face. นึกถึงคุณภาพชีวิตของครอบครัวหนึ่งที่ต้องมองเห็นหน้ากันผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Skype ผ่านทาง FaceTime แน่นอนค่ะทุกอย่างสามีฉันก็จะทำหน้ายิ้มแย้มทำหน้ากล้าหาญอยู่เสมอ But I knew that if there was a better opportunity out there, Toby would gladly let go of the chains that bound him. ดิฉันรู้เสมอค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเปิดขึ้นให้กับสามีดิฉันโทบี้ดิฉันมั่นใจแล้วว่าถ้าเขาไม่ต้องเป็นอย่างนี้เขาจะต้องหยิบโอกาสนั้นแน่นอน This was me just April of this year. นี่คือ UPS ของดิฉันครั้งแรกเมื่อเดือนเมษาปีนี้เอง And during this UPS, I knew that this business was the opportunity that I had been waiting for all along. วันนั้นดิฉันนั่งอยู่ค่ะดิฉันมองดูฉันรู้ทันทีเลยนี่คือโอกาสทั้งชีวิตที่ดิฉันรอมาค่ะ People talking about working 3 to 5 years and then retiring. คนเขาขึ้นมาบนเวทีเขาบอกว่าเขาทำงาน3 ปี5 ปีแล้วเขาก็ได้หยุด And I said to myself, I am not going to wait that long. ดิฉันบอกตัวเองค่ะดิฉันจะไม่รอให้มันนานขนาดนั้นหรอก I am going to do it now. ดิฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ I finally found the strength to let go of the false sense of security that my husband's job has given me. ฉันรวบรวมความกล้าในที่สุดดิฉันก็สามารถสลัดหลุดจากความกังวลเรื่องของความไม่มั่นคง
ที่สามีดิฉันมีอยู่ในเรื่องของการทำงาน You see, my husband's job acted as my crutch. เข้าใจใช่ไหมคะงานของสามีดิฉันเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วมันคือไม้ค้ำยันที่ค้ำยันชีวิตดิฉันมาตลอด I had been depending on it for so long. ชีวิตดิฉันอาศัยอยู่บนไอ้ค้ำยันไม้ค้ำยันคืองานของสามีดิฉันมาตลอดชั่วชีวิต That I didn't realize it was already on the verge of breaking after carrying all that weight for all those years. สิ่งที่ดิฉันไม่รู้ไม้ค้ำยันที่ค้ำยันชีวิตเราเนี่ยมันใกล้จะหักแล้วหลังจากที่มันค้ำยันชีวิตครอบครัวของเรามาตลอดระยะเวลาเป็นเวลานาน I said no more. ดิฉันบอกพอกันที Because in this business, if you follow the system, you can get time, health, and wealth in full bars. เพราะดิฉันรู้ว่าในธุรกิจนี้ถ้าดิฉันเดินตามระบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินความมั่งคั่งเวลาสุขภาพมันจะมาและมาแบบเต็มทุก3แท่ง Of all those things, for me, time was the most important. 3อย่างนี้ไม่ต้องถามนะคะเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับดิฉัน Time to go on long vacations without counting the days. เวลาที่มีโอกาสได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวยาวๆโดยไม่ต้องนับวันที่หลงเหลืออยู่ To enjoy time with family without having to turn on Toby's laptop. เวลาที่สามารถจะมีอยู่กันอย่างมีคุณภาพโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าโทบี้จะต้องเปิดแล็ปท็อปเปิดคอมพิวเตอร์เช็ค For families out there with young children, สำหรับครอบครัวทั้งหลายคะที่คุณมีลูกเล็กอยู่ do you realize how much your work takes you away from home? รู้ตัวไหมคะว่างานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันดึงตัวเราออกจากบ้านเราไกลแค่ไหน That you come home to your families with nothing left to give. จนกระทั่งคุณทำทุกอย่างจนกระทั่งคุณกลับมาบ้านเนี่ยไม่มีแรงอะไรเหลือที่จะให้เขาแล้ว In this project, you can get it. You can get time with your family. You can get your health back. And you can get massive income in 3 to 5 years. Who doesn't want that? ในธุรกิจนี้มันได้เวลากลับมาได้สุขภาพที่กลับมาและได้อิสระทางด้านการที่กลับมาทั้งหมดทั้งผู้ที่พูดมาเนี่ยจะมีใครบ้างเลยที่ไม่อยากได้ I would like to introduce you. I've been talking about my son this whole time, but we also have a beautiful daughter named Andy. จริงๆนะคะพูดมาเนี่ยได้ยินแต่พูดถึงลูกชายใช่ไหมคะดิฉันอยากแนะนำรู้จักลูกสาวของดิฉันจ้ะชื่อแอนดี้ลูกสาวแสนสวยของดิฉัน She's 15 years old. ปีนี้15ค่ะ And in 3 years, she will be off to university and I may never see her again. อีก3 ปีเธอจะเข้ามหาวิทยาลัยดิฉันอาจจะไม่ได้เคยได้เจอลูกอีกเลยก็ได้ I want my husband and I to be able to spend as much time with her before she goes off to college. ดิฉันกับสามีอยากใช้เวลาอย่างมีคุณค่ากับเธอให้อย่างเต็มที่ก่อนที่จะเชิญเธอไปใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย And to be able to tell you, Andy, go ahead and pursue a career in the arts even if you do not make money. แอนดี้แม่บอกลูกเลยออกไปทำงานออกไปหางานไปเรียนรู้ ไปทำสิ่งที่ต้องการสิ่งที่รักไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน Because life is meant to be lived. ชีวิตถูกออกแบบมาให้ใช้ That is just one gift that this project has given our family. นั่นโปรเจกต์นี้นี่เป็นแค่หนึ่งในของขวัญที่โปรเจกต์นี้มอบให้แก่ครอบครัวของดิฉัน Of course, this was Toby and me when we were much younger. รูปนี้เป็นภาพดิฉันกับสามีโทบี้นะคะในตอนที่เรายังอายุยังน้อยกันอยู่ But for many years, Toby and I thought that the buck stopped with him. We thought that if Toby lost the ability to work, our family will be left with nothing. เราเคยเข้าใจว่าถ้าวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นกับโทบี้สามีดิฉันที่ชีวิตครอบครัวของเราคงจบแต่เพียงแค่นั้น But this project has given me the boldness แต่วันนี้โปรเจกต์นี้มันมอบความกล้าหาญให้กับดิฉัน
to actually talk to you right now, Tob, and tell you, it is my turn. โทบี้ขอดิฉันพูดกับคุณเลย นี่เป็นเวลาของดิฉันถึงเวลาของดิฉันแล้ว You have been solely providing for this family for the past 16 years. คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวนี้มาตลอดเวลา16 ปี That ends today. มันจบลงวันนี้แล้ว After 9 months of working using the Unipower system 100%, working with team, 9 เดือนเต็มๆที่ฉันลงมือทำงานหนักทำงานโดยใช้ระบบอย่าง 100% ทำงานร่วมกับทีม I became a fully qualified presidential diamond. เดี๋ยวนี้ดิฉันคือ Presidential Diamond เต็มตัวค่ะ And if I can do it, และเกิดดิฉันทำได้นะคะ anybody can do it. ใครๆก็ต้องทำได้แน่นอน No matter who you are, ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใคร what you do, ไม่สำคัญว่าคุณจะทำงานอะไร where you live, ไม่สำคัญว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหน it doesn't matter. ไม่สำคัญเลย All you need to do is take massive action right now. สิ่งที่คุณต้องทั้งทำคือการลงมือทุ่มเทสุดชีวิตณวันนี้เลย I am one person who thinks with my heart all the time. ดิฉันเป็นคนที่ทำอะไรทำด้วยใจมาตลอด But even with logic, the benefits that you will get from this project cannot be denied. แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงไม่ว่าใช้โลจิกวิธีการคิดยังไงตรรกะของที่นี่มันไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้เลย Over the years, my husband and I have invested millions in real estate and different financial instruments. ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปีนี้ดิฉันและสามีเราก็ลงทุนค่ะหมดลงทุนไม่ใช่หมดนะครับลงทุนเป็นล้านๆกับธุรกิจต่างๆกับอสังหาริมทรัพย์ And you know what? Just this morning, he told me, you know what, Chie? แล้วเมื่อเช้านี้เองค่ะโทบี้บอกดิฉันว่าชี่รู้ไหม We actually lost money. เราเสียเงินอ่ะ We have yet to see the returns on all of those investments. ไอ้ที่ลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เห็นผลกำไรมันกลับมาเลยนะ Now let's look at the Unicity income. แต่มาหันมาดูรายได้ที่มาจาก Unicity Right now, ณตอนนี้เลยนะคะ we are making the amount that is equal to 10 rental properties in a really luxurious subdivision in the Philippines. ถ้าวันนี้มีที่ในย่านที่เรียกว่าหรูที่สุดในฟิลิปปินส์เรามีที่อยู่10ที่นะครับสมมติถ้าเปรียบเทียบรายได้ค่าเช่าของ10ที่นั้นมันเทียบกับรายได้ที่เราได้จาก Unicity วันนี้ Per month. ต่อเดือนค่ะ And I didn't need to buy a single plot of land. ที่เจ๋งก็คือไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเดียวกับที่เหล่านั้น Build a house, ไม่ต้องจ่ายตังค์สร้างบ้าน or deal with annoying tenants. ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับผู้เช่า No worries. ไม่มีความกังวลใด As I said earlier, we have always been able to buy nice things for our family. ๆ อย่างที่บอกค่ะ ก่อนหน้านี้เองเราก็มีความสุขสบายที่สามารถซื้ออะไรก็ได้ให้กับครอบครัวของเรา We have always been able to travel. เราก็สามารถจะไปท่องเที่ยวได้อยู่แล้ว But we also knew that the money that we were using for those things before came from savings. แต่เราก็รู้ค่ะว่าที่หรูๆที่เราไปอาหารดีๆที่เรากินมันก็มาจากเงินเก็บที่เราเก็บออมมาไว้ Money that took my husband years to earn and even doubly hard to get back. เงินที่เกิดจากการออมที่มาจากการลงมือทุ่มเททำงานหนักเก็บทุกบาททุกสตางค์จากการทำงานหนักของสามีของดิฉัน Now we are able to buy whatever we want, go on trips, help our family members, and contribute to our church without any concern.
แต่วันนี้เราสามารถจับจ่ายสามารถช่วยเหลือคนสามารถทำอะไรก็ได้แม้กระทั่งการทำบุญให้กับโบสถ์กับวัด Now I know what it means to live abundantly. วันนี้ดิฉันเพิ่งเข้าใจความหมายของการใช้ชีวิตอยู่แบบเหลือเฟือค่ะ Without any fear that I will lose money. โดยที่มีความกังวลใดๆหลงเหลือต่อไปเลยว่าจะต้องเกิดการสูญเสียเงินออกไป And I'm also very proud to announce to people วันนี้นะคะดิฉันภูมิใจมากที่จะประกาศให้ผู้คนรับทราบกันว่า that what took my husband 22 years to earn สิ่งที่ทำให้สามีดิฉันต้องทุ่มเททำงานหนักมาตลอดระยะเวลา 22 ปีที่ผ่านมา I was able to earn in 7 months in the Happy Life Project. ดิฉันใช้เวลาแค่ 7 เดือนค่ะทำแล้วเทียบเท่ากับที่ทำดิฉันทำ22 ปี Now I am able to buy you out from your job, Toby, if you allow me to. โทบี้เงินที่ดิฉันทำตอนนี้มากพอที่จะซื้อคุณออกจากงานที่คุณทำตอนนี้ได้แล้วถ้าคุณยอมนะ And I would gladly do it ดิฉันยินดีจะทำทันที because it means that we can spend the rest of our life living instead of working together. นั่นหมายความว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราทั้งหมดเราจะได้อยู่กันจริงๆไม่ใช่อยู่เพื่อทำ And guess how much it cost us? รู้ไหมครับทั้งหมดที่พูดมาชีวิตที่ดีทั้งหลายอิสระทั้งหลายเนี่ยมันต้องลงทุนเท่าไหร่ 500 pesos. 500 เปโซค่ะคือ500 บาทนี่แหละ To the Filipinos, สำหรับชาวฟิลิปปินส์คะ what can you get for 500 pesos now that can change your life? 500 เปโซน่ะเอาทำอะไรได้บ้างที่มันจะพลิกชีวิตเรา Nothing. ไม่มีเลย But you can join the Happy Life Project and transform your life for good. แต่ใน Happy Life Project ด้วย 500 บาทหรือ 500 เปโซคือจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณตลอดไป And just when you think that things are already great, แล้วเวลาที่คุณคิดว่าโอ้มันก็ยอดเยี่ยมแล้วนะ it gets even better. มันดีกว่านั้นอีกค่ะ Next February, เดือนกุมภาที่จะถึงนี้ Toby and I are taking our Philippine team for their first Unicity Rewards trip to Paris. นี่เป็นครั้งแรกที่โทบี้กับดิฉันจะพาทีมฟิลิปปินส์ไปร่วมทริปโปรโมชั่นทริปแรกของ Guess how many ที่ people- ปารีส Guess how many people are coming with us? รู้ไหมคะว่าดิฉันจะพาคนกี่คนไปปารีสกับดิฉัน 57 Filipinos going to Paris for ชาว free. ฟิลิปปินส์57 คนค่ะทริปแรกที่จะไปเที่ยวดิฉันที่ปารีสที่ควอลิฟายแล้ว From being a mother of 2, I am now a mother of almost 6,000 children. จากแม่ลูก2ค่ะปัจจุบันลูกดิฉันขยายเป็น 6,000 กว่าคนแล้ว We have families outside of our own immediate family in the Philippines, in Hong Kong, and in Singapore who can dream again. เรามีครอบครัวที่นอกเหนือจากครอบครัวที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เป็นฮ่องกงสิงคโปร์ซึ่งเปิดโอกาสให้เขาได้กลับมาฝันอีกครั้งหนึ่ง With the promise of the Happy Life Project, Filipinos, mothers and fathers can be who they really should be again. ด้วยสัญญาจาก Happy Life Project พ่อและแม่คนที่เป็นพ่อและเป็นแม่ในฟิลิปปินส์สามารถได้เป็นทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่อย่างที่ควรจะเป็นจริง You know that the Filipinos are everywhere in the world. ๆรู้ไหมคะทั่วโลกเนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ทั่วโลกไปหมดทุกที่เลย My dream ความฝันดิฉันนะคะ is to bring them home again. คือพาพวกเขาทุกคนกลับบ้านค่ะ Whether they are corporate executives like my husband who are working so hard to provide for the needs of their families, ลองนึกภาพสามีดิฉันทำงานหนักมาตลอดแนวของผู้บริหารทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว or domestic helpers who leave their children behind to raise other people's children. หรือคนอย่างบางคนที่ยอมจากบ้านจากเมืองไปเป็นคนงานไปเป็นสาวใช้อยู่ต่างประเทศ I want them to know that with this project
they can come home. ดิฉันอยากให้ทุกคนรับรู้ว่าไม่ว่าคุณทำอะไรโปรเจกต์ให้เป็นโปรเจกต์สามารถพาคุณกลับบ้านได้ And of course, none of this success would be possible without the 4 partners. แน่นอนค่ะทั้งหมดที่พูดมามันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากปราศจาก4หุ้นส่วนนี้ Unicity, this amazing company Unicity ค่ะคุณเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์มาก that has taken away the headache of owning a brick and mortar business so we can concentrate on building our teams. มันทำให้เอาความกังวลทั้งหลายของบริษัทที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยออกไปเราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอีกต่อไปเลยทำให้เราสามารถโฟกัสในการสร้างธุรกิจได้จริง Thank you very, very much. ๆดิฉันขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ The Unipower system ระบบ Unipower that has transformed me from the inside and out. ที่เปลี่ยนแปลงดิฉันจากในออกนอก Me, I am probably one of the most stubborn people you will ever meet in your life. ดิฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนที่ดื้อคนหนึ่งมากๆที่คุณจะเจอในชีวิตของคุณ And yet this easy, simple, very replicable system has been able to change me. แต่ไม่น่าเชื่อด้วยระบบที่สั้นง่ายได้ผลลัพธ์และส่งต่อได้มันทำให้เปลี่ยนแปลงตัวดิฉัน This is my 9th straight UPS. นี่เป็น UPS ครั้งที่ 9 ติดต่อกันที่ฉันเข้ามาใน UPS ครั้งนี้ If you had to fly to Thailand, if you had to come here for 9 months straight to become a diamond, do you think it's worth it? ถ้าคุณจะต้องมาบินมาเมืองไทย หรือมางาน UPS 9 ครั้งติดต่อกัน แล้วได้เป็นไดมอนด์เนี่ยคุ้มไหมคะ Thank you, Unipower. ขอบคุณ Unipower ค่ะ And of course, my team. และแน่นอนทีมของดิฉัน These are your next Philippine diamonds. พวกเขาเหล่านี้คือว่าที่ตำแหน่งว่าที่ไดมอนด์คนต่อไปของฟิลิปปินส์ Without these people, my success would not be possible. ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาความสำเร็จของพวกเราคงไม่มาถึงจุดนี้ I am looking forward to hearing you here inspire the whole world Philippine team. ฟิลิปปินส์ทีมฉันจะตั้งหน้าตั้งตาคอยดูพวกคุณขึ้นมาบนเวทีขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน And of course, how can I forget our line of love, our uplines and up the lines? และแน่นอนค่ะจะให้ดิฉันลืม line of love เส้นสายของความรักได้ยังไงทั้ง up line และ up the line JV and Chie, your boldness in sharing this project with me empowered me to do the same. You are changing the lives of many people and you do not even know it. Thank you very much. อัพติดตัวดิฉันนะคะอัพไลน์ติดตัวดิฉัน JV กันชายคุณรวบรวมความกล้ามาบอกดิฉันถึงโปรเจกต์นี้โดยที่ณวันนั้นคุณไม่เคยรู้หรอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงดิฉันกับครอบครัวมากขนาดไหนดิฉันขอบคุณค่ะ Paul and Sharon who are not here, Up the line Paul and Sharon ที่ไม่อยู่ในวันนี้ thank you for helping us build our team in the beginning. ขอบคุณที่ช่วยสร้างทีมให้เราตั้งแต่เริ่มต้น Such unselfishness will never go unrewarded. มันไม่เคยมีการลงมือที่แบบนี้ที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวแม้แต่น้อยที่ดิฉันเคยประสบมา Thank you very much. ดิฉันขอบพระคุณค่ะ Dr. Ton, หมอต้น your patience to share what you know, ความอดทนของคุณที่จะแชร์สิ่งที่คุณรู้ your kindness and your big heart, despite your stature and the things that you've already accomplished. ลืมแล้วพูดอะไร ความใจดีของคุณ ความหัวใจของคุณที่มีที่ก็มอบให้พวกเรา They humble me. ทำให้ดิฉันรู้สึกถ่อมตัว I love you. รักคุณค่ะ The Philippines loves you. ทีมฟิลิปปินส์รักคุณ Pam,
Girl on Fire, Pam. Pamela Pamela Yang. Pamela Yang ลุกขึ้นยืนค่ะ Girl on Fire อยู่นี่ here They say in this business it's important to find somebody that you want to emulate. You are mine. ในธุรกิจนี้เขาบอกกันว่าคุณจะต้องหาต้นแบบคนหนึ่งที่เพื่อจะคุณจะได้ copy การเป็น Thank you for คุณ your คือ love. คุณคือคนนั้นค่ะขอบคุณสำหรับความรักของคุณ Thank you for your patience. ขอบคุณสำหรับความอดทน I love you, Pam. รักอยู่จ้ะชี่บอก And of course, to our Thai line of love, และสำหรับอัพไลน์คนไทยทุกคนคะ Kun Sao, Kun B, Dr. Sarin, Kun Tu, คุณสาวคุณบีดรสรินทร์คุณตู่ Kun Od, and Kun Motan. คุณออสคุณหมอตาล Your belief in my team and your love, we feel it all the way from Bangkok to the Philippines. ความรักที่คุณมีให้เราความเชื่อที่คุณมีให้เราสัมผัสตลอดตั้งแต่จากจุดนี้ไปจนถึงฟิลิปปินส์ Kap Kun Maka. Before I came up on stage today, ก่อนที่ฉันจะมาวันนี้พอขึ้นบนเวทีครั้งนี้เนี่ยนะคะ I showed you through my video what a perfect day in my life will be like. ดิฉันโชว์ให้คุณเห็นว่าไอ้วันที่ยอดเยี่ยมของในชีวิตของดิฉันมันจะเป็นยังไง 9 months ago, I realized it is only here in this project that I can make that day come sooner rather than later. ตั้งแต่9เดือนที่แล้วที่ฉันรับรู้ว่ามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่จะทำให้สิ่งทั้งหมดที่ฉันต้องการเกิดขึ้นแล้วมันต้องเกิดอย่างรวดเร็วด้วย My challenge to all of you here, ดิฉันท้าทายของทุกคนในห้องนี้นะคะ don't wait. อย่ารอค่ะ Look straight ahead. มองไปข้างหน้า Do it now. ลงมือทำเดี๋ยวนี้ And do it as if your life depended on it. ลงมือทำเหมือนกับว่าชีวิตทุกอย่างของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับมันเท่านั้น Because it really does. เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ This is your plan A. นี่คือแผน A There are no other plans. แล้วก็มีแค่แผนเดียวเท่านั้นในชีวิตนี้ไม่มีแผนอื่นอีก It is true. This today is the first day of my life. As a diamond, I am very close to living my perfect day every single day. นี่เป็นเรื่องจริงค่ะนี่คือวันแรกของดิฉันในฐานะไดมอนด์มันทำให้ชีวิตของดิฉันทุกวันมันเรียกว่าสมบูรณ์แบบมากในทุกวัน This could be the first day of your lives too. และมันก็สามารถเป็นวันแรกของพวกคุณทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ You have the power to rewrite your story. คุณมีพลังคุณมีอำนาจที่จะเขียนบทชีวิตของคุณใหม่ขึ้น To decide that you're going to live a better life. ที่บอกว่าชีวิตของฉันมันจะต้องดีกว่านี้ For yourselves and for your families. เพื่อตัวคุณเองและเพื่อครอบครัวของคุณ So, I would like to see all of you in Singapore next year at the Global Convention. Global Convention ปีหน้าเดือนธันวาคมดิฉันอยากมีโอกาสได้เห็นพวกคุณทุกๆคนที่นั่น Where I will go up on stage as the first triple diamond from the Philippines. ดิฉันจะบุกบนเวทีในฐานะ Triple Diamond คนแรกของฟิลิปปินส์ค่ะ And I'm doing it for my family, for my team, for God, and for my country. ดิฉันจะทำเพื่อครอบครัวเพื่อทีมเพื่อพระเจ้าและเพื่อประเทศของดิฉัน Thank you very much. ขอบคุณค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญตัวแทนระบบ Unipower คุณพาเมล่ายังนะคะขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับเกสขอเรียนเชิญค่ะ I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. Where clouds แล้วก็มาพร้อมกับ VIP ทีมนะคะ for you and I. When we are
อขอบคุณตัวแทนระบบ Unipower นะคะคุณพาเมล่ายังค่ะที่เป็นมอบช่อดอกไม้กับเกสของเราขอขอบคุณนะคะคุณหมอนันทเดชดิรัญญจิติค่ะให้เกียรติขึ้นเป็นผู้แปลนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกให้กับบิ๊กเกสของเรานะครับ คุณซีกัสซาเลียนครับ Presidential Diamond